ทุกคนนิชชี่ไปเจอคลิปนี้มาพาหาทำอีกแล้วนะมาทำตามในคลิปเลยนะ เป็นสลามโลกาวจากว่านหางจระเข้ใช้วุ้นของว่านหางจระเข้เติมน้ำลงไปแล้วบดจนละเอียดตามในคลิปเลย จากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะลิชชี่คนแรงแล้วก็คนนานมากๆเลยนะ แต่ว่าสลามของเราก็ยังไม่จับตัวกันเป็นก้อนสักทีค่ะลิชชี่ทำไม่ได้นะคะ ใครทำสูตรนี้ได้แชร์หน่อยนะ อยากรู้เหมือนกันว่าใส่อะไรผิดพลาดไปสรุปสูตรนี้ที่ทำมันไม่เป็นสลามนะทุกคนเสียดายจังอยากให้มันเป็นสลามโนก